นักข่าวก็ถามอยู่ได้ว่าทำไมทักษิณพูดแต่เรื่องเศรษฐกิจฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไม่พูดเรื่องปราบคอร์รัปชันเลยมึงลืมไปแล้วหรือว่าทักษิณหนีคดีการทุจริตเขาจะไปพูดทำเหี้ยอะไรพูดแล้วมันก็เดี๋ยวเขาบอกว่าแม่งพูดเรื่องปราบคอร์รัปชันมึงก็ปราบตัวเองโอ้กูเลยเงินนักข่าวแม่งไม่คิดเลยไง